แบบเราพูดแล้วแต่แบบข้างนอกก็แบบก็ไม่ได้ยินอ่ะว่าแบบอะไรนะอะไรนะอะไรอย่างนี้แล้วอย่างอื่นเป็นไงบ้างครับบรรยากาศโดยรวมที่ทุกท่านที่เข้าไป3 ท่านเนี่ย บรรยากาศก็ดูเหมือนดีมีความสับสนของคนไข้และญาติจริงๆเราไม่รู้ว่าให้เล่นยังไงแบบเล่นคอมพิวต์หรือว่า ใช่ หรือว่ายังไงเอกสาร คือจริงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าแบบเราเข้าไปเราจะประเมินได้เลยไหมว่าแบบข้างบนคนไข้มีบวมมีอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหมือนกับเราอ่ะอ๋อโอเคเหมือนกับเราแต่ก็คือในสถานการณ์ไม่ได้บอกว่าคนไข้แบบดูแบบข้างบนดูบวมหรือตาหน้าเขียวอะไรเงี้ยทีนี้ปกติตามโรงของเราอะค่ะเวลาที่เรารับเคสใหม่อะค่ะเราก็ เว จะ ลาที่เรามาถึงเนี่ย เรา เราก็คือจะเข้าไปตรวจประเมินคนไข้ใช่ไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงเราจะต้องเข้าไปทำยังไงอะค่ะเข้าไปคือ apport คนไข้แรกใช่ไหมคะคือเราก็ดูในเรื่องของ general appearance เนี่ยแหละแต่ว่าจะไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าอย่างเคสเนี้ยที่บอกว่าเริ่มมีเส้นเลือดขึ้นที่บริเวณหน้าอกคือถ้าคนไข้ไม่ได้มีอาการที่ชัดเจนว่ามีผิดปกติหน้าดูบวมขึ้นเส้นเลือดที่คอโตขึ้นเราจะไม่ได้ไปเปิดเขาถึงเราจะไม่ได้ดูแบบเราจะไม่ได้ไป export คนไข้ค่ะอะไรแบบนี้ค่ะแต่เราก็จะเช็คไว้ทั้งสายว่าคนไข้แซดดอกใช่ถ้าแซดดอกต่ำจริงเราก็ให้เอาออกซิเจนมาให้ซัพพอร์ตไว้ก่อนค่ะก็จะดูจากไวท์เทอร์ไซด์ก่อนแล้วก็ตามแพทย์เลยส่วนใหญ่คือจริงคนไข้มันรูปเราปกติถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดรูปลักษณ์มันจะเห็นชัดว่าแบบหน้าแต่อันนี้เราเดาสถานการณ์ไม่ได้ว่าเราไม่รู้ว่าแบบถ้าเกิดมันรูปเราปกติขึ้นไปเนี่ยเราเห็นเราจะรู้แล้วว่าแต่อันนี้เราไม่รู้ว่าแบบต้องให้เราบอกเลยว่าให้บวมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหุ่นด้วยแล้วก็แบบจะดูมันน่าบวมอยู่แล้วไงโอเคเราเริ่มมีรับทราบคราวนี้ในส่วนของพี่ไก่เป็น PM1 ตอนแรกเนี่ยเข้าไปก็วัดเห็นว่าเข้าไปวัดไวรัสไซด์เลยแต่แรกอันนี้เหตุที่ทำนี่เพราะว่าเราวัดอยู่แล้ว ใช่ เพราะว่าแรกรับปุ๊บคนไข้มาถึงเราต้องวัดไวรัสไซด์แล้วในส่วนของพี่พึ่งก็เห็นว่าได้เข้าไปคุยกับตัวผู้ป่วยใช่โดยปกติเราเข้าไปแล้วก็ต้องแนะนำตัวก็ตรงไปตรงมาตามที่แบบแนะนำตัวถามชื่อนามสกุลคนไข้เพื่อเป็นการ identify แล้วก็ถามว่าผู้หญิงคนที่มาด้วยเป็นใครเพราะเขาต้องเซ็นใบคอนเซนต์ที่พี่บอกว่าไม่รู้ว่าเล่นว่าเอาจริงต้องมีแบบประชาชนมีอะไรไหมคือไม่รู้ว่าเราต้องเล่นเหมือนชีวิตจริงถ้าชีวิตจริงเราต้องตามเพราะเราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเด็กเฝ้าก็ได้แล้วมาบอกเป็นลูกคือเราก็ไม่รู้ว่าให้เราเล่นถึงไหนไงแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบเพลนๆน่ะก็เอาว่าลูกก็ลูกนี่ก็กว่าผ่านไปก็ทำเป็นของแบบประชาชนเนี่ยใช่ไหมก็เลยคือชีวิตจริงเรามันไม่ใช่ได้ค่ะก็เลยรู้เล่นยังไงในส่วนของยูริที่เป็น observe ในบริบทตอนแรกที่มีการเช็คไวทัลไซน์มีการขอการ identification หรืออะไรก็แล้วแต่คิดว่ามีส่วนเพิ่มเติมหรือว่าอย่างไรก็ทำค่อนข้างดีนะคะจริงๆก็คิดว่าก็ complete นะถ้าพูดถึงว่าเราดูในการแสดงอะค่ะก็โอเคมันก็ประมาณนี้แหละก็มีการขอทวนสอบว่าใช่ลูกจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเหมือนจริงดีพี่เขาทำค่อนข้างจะดูเหมือนจริงพอดีเห็นพี่ไก่อะค่ะตอนที่พอวัดความดันเราเจอว่าความดันตกใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าพอดีออกซิเจนตกออกซิเจนตกผู้ผลิตออกซิเจนตกแล้วก็พี่พึ่งบอกว่าให้ใส่ออกซิเจนเนาะแล้วตอนนั้นทำไมเราจะต้องปรับไขเตียงขึ้นด้วยอะเพราะคนไข้ดูไอแล้วก็เขาบอกเขาเหนื่อยก็เลยเอาให้ศีรษะสูงค่ะให้ปอดมีขนาดเพื่อช่วยยืดขยายก็ดูจากกดพิเศษตอนนั้นที่ออกซิเจนตกใช่ตอนที่วัดทีแรกเลยแซดเป็น92ก็เลยจัดท่าศีรษะสูงแล้วก็เอาออกซิเจนมาใส่โอเคออกซิเจนใส่โดยปฏิบัติของเนิร์สเนี่ยโดยปกติเราเลือกปฏิบัติยังไงซัพพอร์ตคือถ้ามันแบบคนไข้เหนื่อยแล้วก็แซดมันต่ำกว่า95อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ใส่ซัพพอร์ตแต่ว่าก็จะมีการถามคนไข้ก่อนว่าโดยคือปกติเนี่ยออกซิเจนเขาว่าต่ำอยู่แล้วไหมคือเคยตรวจเช็คร่างกายอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างเคสเนี่ยเข้ามาแล้วไอตลอดแล้วก็มาเรื่องว่าเหนื่อยคนไข้บอกว่าเหนื่อยขึ้นอันนี้ก็คือแบบสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้เลย
ให้ ช่ว อง อก ที่ ซิ ระห เจน ว่าง แล้วก็ เรา จะ รอ ผ่า แพทย์ ระหว่างที่รอ พอเราใส่เสร็จเราก็ตามแพทย์ แล้วเราแยกยังไงระหว่างใส่แคนูล่ากับใส่ออกซิเจนวิดแมสเพราะเห็นตอนหลังเปลี่ยนเป็นออกซิเจนวิดแมสนะคะ คือจะเผาออกซิเจน คนไข้ก็ดูเหนื่อยลงแล้วก็ ออกซิเจนแสง คือโดยปกติถ้าคนไข้หายใจออกแล้วหายใจทางปากด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะใส่เป็นแมส ค่ะ แต่อันนี้เหมือนเราออนแคนูล่าไว้แล้วเปิดถึง5 ลิตรแล้วแซดมันก็ยังแบบ เหลือ89 ใช่ก็เลยเปลี่ยนเป็นแมสให้ โอเคดีมาก ก็เยี่ยมมากเมื่อกี้ผมก็เห็นว่าตอนเมื่อกี้ทางพี่ไก่บอกว่าโอเคเรายกศีรษะสูงเพราะอยากจะให้ไดอะแฟรมมันลงหรือว่าปอดขยายอะไรเนี่ยนะในนอกจากนั้นเนี่ยเรายังคิดถึงเหตุอื่นได้ไหมครับที่ทำไมถึงเลือกเอาหัวเตียงขึ้นเพราะจะมีเหตุปัจจัยอื่นไหมครับในผู้ป่วยรายนี้ คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะว่าผลเช็คมันก็ยังไม่กลับมา แต่ก็เห็นที่บอกว่าเป็นเชสเอ็กซเรย์จากที่เดิมมันมีแม ใช่ ส มันมีแมสก็คิดว่าแบบมันน่าจะมีก้อนอะไรแบบ หน้าบวมขึ้น บางที แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ น่าจะมีปัญหาแบบการทางเดินหายใจส่วนบนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ฟันธงว่า เป็นอะไร เป็นอะไร อันนี้ในเท่าที่ผมสังเกตผลถัดมาก็โอเคแอสเซสเสร็จมีการให้แคนูล่าซัพพอร์ตมีการปรับหัวเตียงสูงหลังจากนั้นเนี่ยทางพี่น้ำพึ่งก็มีการคุยว่าผู้ป่วยมีแพ้กุ้งอันนี้ตอนนั้นที่แล้วก็มีนัดไอ้ CT Chase ตอนนั้นกังวลหรือว่าทำไมถึงทวนคำถามเหล่านี้ กังวลก็คือว่าอาจารย์เขียนมาชัดเลยว่าทำ CT Chase with contrast พอ contrast ปุ๊บเนี่ยแล้วคนไข้ก็มีอาการดูคล้ายแยกซะด้วยซ้ำไม่รู้ว่าจะลงไปหรือเปล่าเรื่องที่ 1เรื่องที่ 2ถ้าเกิดว่าแพ้ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องประสานกับหมออาจจะต้องเปลี่ยนคอนทัสหรือว่าไม่ฉีดสีต้องติดต่อหมอเจ้าของไข้ซึ่งมันจะต้องเป็นขั้นตอนที่มันต้องย้อนกลับมาที่เริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นอะไรที่เราคอนเฟิร์มได้เราก็ตัดสินใจที่จะทำได้เราก็รีบทำเพื่อที่เราจะได้แก้ไขได้ถ้าเผอิญว่าแพ้กุ้งจริงผื่นขึ้นเยอะฉีดเราไม่คุ้มเสียไหมก็ต้องแจ้งหมอเจ้าของไข้ไปเพื่อกลับมาว่าเราจะทำอะไรต่ออย่างนั้นมากกว่า ดีค่ะ จะได้ช่วยทำให้ขั้นตอนมันกระชับขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าพี่น้ำพึ่งเขาอ่ะมีประสบการณ์ไงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเจอน้องที่แบบไม่ค่อยมีประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะก็จะกลายเป็นพี่อ้ำอ่ะอินชาก็ต้องแบบต้องเป็นคน ต้องเป็นคนสอน เพราะว่าเคยเจอก ระบวนการก็จะดีเลย ใช่ก็จะดี คราวนี้ก็โอเคพอคอนเฟิร์มเรื่องคิวเรื่องทำอะไรเสร็จแล้วก็ถัดมาก็จะเห็นว่ามีการไปวัดสัญญาณชีพอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยสังเกตพบอะไรนะครับพี่ไก่เป็นคนไปกดไวรัสสายซ้ำใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนั้นสังเก ตอน ต นั้น BP มันต่ำลง ที่ต่ำลง 91 55แต่ว่าเราให้น้ำเกลืออยู่แล้วแล้วก็ตามแพทย์ไปแล้ว จะรอ ดูไอตลอด แต่คิดว่าการไอนั้นมีผลหรือมีบริบทอะไรกับผู้ป่วยรายนี้นะครับที่ทำให้สัญญาณชีพเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไป ถ้าคิดจากที่เราบีบก่อนเข้าคิดตามที่เราบีบก่อนเข้ามันก็น่าจะมีอะไรที่ไป obstruction ที่ทำให้คนไข้เกิดอาการอย่างนี้ เพราะว่าปกติแล้วไม่น่าจะไอขนาดนี้ถึงจะให้บอกว่าสูบบุหรี่จัดก็จริงแล้วเราก็จัด position แล้วออกซิเจนเราก็ออนแล้วแต่ทำไมอาการมันกลับดูแย่ลงมันก็ต้องเนาะ แล้วก็เป็นหลังได้ IV คืออันนี้เราก็ต้องมาคิดจริงว่าเฮ้ยคนไข้น้ำเกินหรือเปล่าอันนี้ถ้าคิดเพนเราไม่ได้คิดถึง SVC obstruction เพราะคนไข้ไอมาแล้วก็ไอเรื้อรังแล้วออกซิเจนต่ำลงแล้วยิ่งต่ำลงหลังจากที่เราให้ IV ฮาร์ทเรทก็ดูเร็ว ฮาร์ทเรทก็ดูเร็วขึ้นแล้วก็มันคนไข้มันน้ำเกินหรือเปล่าหรือว่ามันต้องมีผิดปกติอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ IV ของเราด้วยส่วนหนึ่งเพราะเป็นหลังจากให้ IV แล้ว แล้วเรามอนิเตอร์เรื่องน้ำเกินยังไงคะ อันนี้ก็ถ้าโดย คือจ ทั่ ริ ว ง ไป ๆเราต้องตั้ง IO ใช่เล็กกว่า เรา ที่ แรกรับแต่อันนี้คือ คนไข้เพิ่งมา รุ่นแรกรับก็เลยยังประเมินอะไรมากไม่ได้ อันนี้เมื่อกี้เห็นคุณด้ามบอกว่าอาจจะเป็นจากเริ่มให้ไอวีฟูดนี่อาจจะมีเรื่องของวอลลุ่มอะไรที่เพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าเรากลับไปได้ใหม่เราคิดว่าจะมีการ manage ตรงนี้ยังไง ก็อาจจะต้องโฮไอวีก่อน
ต้องลองโม IV ดูก่อนนะคะเพราะว่าถ้าสงสัยว่ามันเป็นจาก IV ของเราที่ทำให้คนไข้มันดูแย่ลงแล้วก็มันสังเกตได้จากหลายๆอย่างอย่างเช่นบางคนถ้าแบบได้ IV ไปแล้วรู้สึกคือคนไข้ดูหน้าบวมขึ้นมากขึ้นอันนี้ก็น่าจะชัดเจนว่า IV ของเรามีผลกับคนไข้ก็อยู่ก่อนแล้วก็ต้องรายงานแพทย์ทันทีว่าเราสงสัยเนี่ยอาจารย์เห็นมันเป็นจากหลังจากสตาร์ท IV แล้วก็ IV เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยสักพักนึงคนไข้ไอเยอะมากก็ต้องรายงานแพทย์แต่จริงๆเราแบบถ้าเกิดสถานการณ์จริงเราจะหยุดได้เราก็ต้องแบบได้รับคำสั่งจากแพทย์ดีๆแต่เราสามารถบอกแพทย์ได้เหมือนที่น้องอ้ำรายงานไปแต่คนที่จะเป็นคนแบบยืนยันว่าให้สต็อปอะไรเงี้ยหรือก็จะเป็นแพทย์แล้วซึ่งก็คือจะต้องโทรไปรายงานถ้าเป็นแบบแต่ถ้าจริงเพราะว่าแพทย์บางคนอ่ะเขาก็จะแบบคิดได้ไงว่าเป็นจาก ID เขาอะไรเงี้ยไปเราก็ทำโดยทางการไม่ได้แต่ว่าถ้าคนไข้เป็นอาการเปลี่ยนเร็วแบบนี้ต้องคิดว่ามันเป็น management ของ nursing ซึ่งสามารถทำได้ผมก็เห็นแล้วก็หลังจากนั้นก็ทางพี่พึ่งก็มีการ follow up อาการกับญาติกับอะไรเขาก็เรื่อยๆเลยเพราะเราไม่รู้แบ็คกราวด์แล้วก็นาทีนั้นพี่กับไก่เล่นเป็น IM 1ซึ่งไม่ได้รับเวรหลักก็เลยเรียกเอ็นชาร์จเพราะว่าเผื่อบางทีข้างล่างเขาจะโทรพี่อ้างเขาหมอเขาสงสัยอะไรเงี้ยใช่บางทีอ้างอาจจะรู้ละเอียดเชิงลึกซึ่งก็เลยต้องเรียกอ้างเข้าไปว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแต่เราทำอะไรหน้างานได้เราทำอันนี้อีกคนก็ทำเขาก็ทำในส่วนของเราไปแล้วก็อินชาร์จไปเนี่ยเชิงลึกอีกทีนึงหลังจากนั้นก็เรียกอินชาร์จมาเห็นมีการพูดคุยกันสั้นๆคราวนี้ตอนระหว่างที่ได้ส่งอะไรกันบ้างส่งรีนก็พอเข้าไปถึงคืออินชาร์เนี่ยรู้เคสอยู่แล้วว่าคนไข้เป็นอะไรแต่ว่าเราไม่รู้นะอาการปัจจุบันเราก็จะเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะก็ได้รับรายงานจาก RN เนี่ยว่าคนไข้มีเหนื่อยมากขึ้นแล้วก็ออกซิเจนแซดดรอปไอมากแล้วก็มีพอให้ออกซิเจนไปแล้วเนี่ยออกซิเจนก็ยังไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแจ้งแพทย์ไปแล้วว่าคนไข้มีไอเยอะจะได้พอหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราก็ต้องเข้าไปแอปโพสคนไข้ก่อนว่าคนไข้มีลักษณะยังไงมีผิดปกติอะไรไหมก็คนไข้ก็บอกว่าเหนื่อยขึ้นปวดศีรษะแล้วก็ดูมีตาพร่าเราก็เลยขอ observe neuroscience ขอดู neuroscience ของคนไข้ว่าเขาเป็นยังไงขอดูตาหน่อยแล้วก็ชวนสอบคนไข้ว่าเขารู้ไหมเขาอยู่ที่ไหนหรือว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเริ่มปวดหัวแล้วก็เบลอคราวนี้ยูริครับคุณยูริในฐานะผู้สังเกตการหรือว่าที่เรา practice ที่ทำงานเวลาเราส่งเวรเรามีหลักการอย่างไรนะเราส่งคือเวลาส่งเวรเราก็จะต้องส่งอย่างที่เราส่งเราก็ส่งตาม S bar ของเราอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ว่าณสถานการณ์นั้นคือโอเคเราอยู่ในจุดนั้นด้วยกันเราก็อาจจะส่งเวรเพิ่มเติมในส่วนที่หลังจากนั้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอินชาร์จพอจะรู้เคสมาแล้วนะคะก็ส่งเวรแค่สิ่งเพิ่มเติมสิ่งที่เราใช้ทำอะไรไปบ้างคนไข้อาการแย่ลงหรือดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่ายูนี่ก็ไม่ได้ยินนะคะว่าส่งอะไรไปบ้างเพราะว่าเสียงมันดังแต่ก็เห็นอยู่ว่ามีการคุยกันซึ่งก็ดีค่ะเพราะว่าอินชาร์จก็ไม่รู้ว่าในห้องเขาทำอะไรกันบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้เมื่อกี้เรามาถึงตอนสุดท้ายว่ามีปวดศีรษะตาผ้ามีการให้วัดในยูโรซาตอนนั้นคิดว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นกลับมาดูที่ประวัติอีกรอบหนึ่งแล้วเห็นคุณหมอเขียนว่ามันมีแมสที่บริเวณสเตอร์นัมอยู่แล้วประกอบกับว่าคนไข้ดูแบบมีบวมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าก็สงสัยเรื่อง SVC obstruction หรือเปล่าแล้วก็จังหวะที่ว่าโทรรายงานคุณหมออีกทีนึงนะคะว่าคนไข้ไอเยอะขึ้นแล้วก็มีพิมพ์เริ่มดรอปตอนนั้นเหลือสัก91 50 55ประมาณนี้ BP เริ่มดรอปฮาร์ทเรทเร็วแล้วก็ IV เนี่ยยังให้อยู่ที่เรท100ก็เลยโทรรายงานคุณหมอแล้วก็คุณหมอก็ถามว่าหมอของเราสงสัยอะไรแล้วก็เลยว่าอาจารย์สงสัย SVC obstruction หรือเปล่าไม่แน่ใจทีนี้ได้เห็นว่ามีแมสก็ย้าย IV ไหมก็เลยถามอาจารย์ว่าย้าย IV ไหมงั้นเราย้าย IV มาไว้ที่ขาก็โอเคแพทย์บอกย้าย IV ไว้ที่ขาแล้วก็จ่ายออเดอร์เป็นเด็กซ่าแล้วก็ถาม CT พอดีว่าพี่พึ่งเขาประสาน CT ไว้อยู่แล้วอันนี้ส่งเมลกันอยู่แล้วพอเข้าไปบอกว่า CT ได้5 โมงแล้วอีกสักพักหนึ่ง CT โทรมาบอกว่าได้เลยเราก็เลยบอกคุณหมอไปได้ว่าได้ QCT แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามผลเช็คเอ็กซเรย์ซึ่งตามไป2 รอบเนี่ยผลเอ็กซเรย์ยังไม่ได้พอตามไปรอบที่3ก็เลยบอกว่าขอด่วนเพราะว่าคนไข้อาการแย่ซึ่งผลเอ็กซเรย์ก็มาเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อันนี้เมื่อกี้ผมเห็นว่าโอเคตอนนี้เริ่มสงสัยภาวะ SVC obstruction SVC syndrome เนี่ยคราวนี้โดยหลักการของ SVC syndrome เนี่ยคลินิคต่างๆที่พรีเซนต์ออกมาเนี่ยมันมีหลักการยังไงพอแต่ท่านพอจะ หมายถึงอาการคนไข้ ที่แยกกับอย่างอื่นอะ เหตุการณ์ที่แย่ลงเนี่ยเราคิดว่าเหตุผลของมันเนี่ยเกิดจากอะไรไม่เคยซึมนะ ที่อยู่ของเกิดจากตาพร่าไปที่ไข้ด้วยกันบีพีร่วงแซดร่วง ก็คืออาจจะเกิดการกดเบียดที่มากขึ้นทำให้ไอ้ circulation มันไม่ ไม่ ดี ดีมันน่าจะแบบโดนเบียดแล้วการไหลเวียนมันไม่ดีทำให้แบบ ก็มีอะไรนะอาจจะมีเส้นเลือดที่คอที่โป่งคอใช่ชัดเจนกว่าแบบอาการอื่นๆของ อันนี้อาจารย์ถามว่าหมายถึงว่าที่มันแย่ลงใช่ไหมก็ถ้าคิดถึงเลยว่าเป็น SVC obstruction คิดว่าแย่จาก IV เพราะว่าอาการของไข้มาค่อนข้าง stable อยู่ไอเยอะออกซิเจนต่ำแต่ว่าไม่ได้แบบต่ำมากขึ้นไอมากขึ้นมันเป็นหลังจากที่เราให้ IV ไปแล้วคนไข้ดูบวมมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับไอตัว IV มันคงไปทำให้วัดหลอดเลือดมันขยายแล้วไอตรงนั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรโป่งพองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้อาการของไข้เนี่ยแย่ลงไหลมากขึ้น การไหลเวียนก็ผ่านไปไม่ได้ ใช่ เราจัดการเบื้องต้นยังไงอะ ก็คือย้าย IV อย่างที่บอกว่าก็ขอเปลี่ยน IV จากที่แขนเป็นเอาไว้ที่ขาแล้วก็ให้ยา โอเคคราวนี้ผมก็เห็นว่าก็มีการทำสิ่งเหล่านั้นครบถ้วนนะครับแล้วก็มีถัดมามี management เรื่องของ dexamethasone ค่ะ ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้การพอให้ dexamethasone แล้วเหมือนอาการก็ทุเลาลงคิดว่าคราวนี้เพราะเหตุใดเนี่ยที่ทุเลาลง ก็เด็กซ่ามันก็ช่วยลดบวม ช่วยลดบวมของ มันก็เป็นแบบมีสเตียรอยด์มันจะทำให้ดี ต่อหัวแล้วนะ ได้ส่วนใหญ่ก็ ได้ ช่วย ส่วนใหญ่ก็ ช่วยลดอาการช่วยลดอาการเหนื่อยของคนไข้ลดอาการไอทำให้คนไข้รู้สึกดีขึ้นแต่ถามว่าลดบวมทันทีไหมว่าอาจจะยังใช่แต่ว่ามันมีผลทำให้คนไข้เนี่ยเหนื่อยน้อยลงไอน้อยลง ครับ โดยเดียวนะ5 มิลลิกรัมอาจจะยังไม่หายบวมแต่ว่าเหนื่อยมันจะดีขึ้นเราเห็นมากระทา แล้วคราวนี้เวลาเราให้เด็กสร้างเมทาโซนเนี่ยที่เห็นคุณไก่ก็รับยามามีการคงดูฉลากยาแล้วก็มีการแจ้งผู้ป่วยว่าฉันจะให้ยาอันนี้โดยปกติเวลาการให้ยาเนี่ยเรารีเช็คกี่คนดูกี่คน ถ้าไม่ได้เป็นไฮอเลิร์ก็ ก็เป็นไฮเลยก็คนเดียวเช็คกับบอร์เดอร์ แต่ถ้าเป็นไฮอเลิร์ก็ 2 คน โค โค ซ่า ซา แต่โอเคทีนี้อยากให้แต่ละท่านนะคะลองช่วยสรุปนิดนึงอะค่ะว่าจากซีนาริโอเมื่อสักครู่นี้ค่ะเรารู้สึกว่าเราประทับใจอะไรเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีทีเดียวเลยอะค่ะในการดูแลคนไข้อะค่ะจะได้ค่ะ ก็ในเรื่องของการ approach คนไข้ตั้งแต่ตอนแรกเราจะต้องมีการแบบเหมือนสร้างประวัติย้อนกลับจากคนไข้ยิ่งถ้าเห็นอย่างที่พี่พึ่งบอกว่าเห็นออเดอร์มันคือ CT with contrast แต่เราเห็นอยู่แล้วแหละว่าคนไข้เขียนข้างบนว่าแพ้กุ้งเราก็ต้องถามเขาซ้ำอีกทีหนึ่งว่าเขาแพ้กุ้งจริงหรือเปล่าแล้วแพ้แล้วมีอาการอะไรเพราะไม่งั้นเนี่ยคนไข้อาจจะเสียสิทธิ์ในการที่ใช้คอนทราสต์เพราะว่าเขาอาจจะป๊อปอัพไปเลยว่าแบบแพ้คอนทราสต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราจะมีโอกาสที่จะทำให้คนไข้ได้ใช้ยาตัวนี้โดยที่มี side effect น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นประโยชน์กับตัวคนไข้เองแล้วก็เป็นการป้องกันข้อผิดพลาดในการให้การรักษาซึ่งตรงเนี้ยคือค่อนข้างโอเคค่ะแล้วก็การที่เราเข้าไปแล้วคือเหมือนกับสังเกตอาการโดยรอบโดยทั่วๆไปของคนไข้ได้ค่ะกับการให้ข้อมูลกัน ก็ครบถ้วนเนาะ ทางสมบูรณ์ใช่ของพี่อะค่ะ คือที่อ้ำสรุปก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าในมุมของพี่มองว่าถ้าเราใส่ใจแล้วก็มีการรับเวรมาเนี่ยเราจะทำให้เราประเมินคนไข้ได้อย่างที่ว่าก็คือว่าแล้วงานนี้ก็คือว่าเรามองว่าเวลาเราเข้า
าไปเนี่ยเรามองตาเรารู้ใจเรารู้จ็อบของตัวเองเนี่ยงานจะโฟล์อย่างพี่พึ่งเข้าไปกับไก่เนี่ยพี่พึ่งไม่ได้เดินนัดแนะกับไก่ว่าให้ไก่ไปว่าทั้งชายนะพี่พึ่งบอกว่าเราไม่ได้นัดแนะกันเลยทีแต่พอเข้าไปเนี่ยเรียกว่าแต่ละคนรู้จ็อบของตัวเองพอพี่พึ่งมาทางญาติปุ๊บไก่ก็ไปทางมาทางซ้ายซึ่งมองว่าทางซ้ายเป็นสิ่งสำคัญพี่พึ่งก็ซักประวัติในส่วนพี่พึ่งที่มองว่าถ้าเนอร์ซิ่งเราอะรู้จ็อบของตัวเองรู้หน้าที่ของตัวเองอะงานจะโฟล์พี่ก็เลยมองว่าการเข้าไปของเซลล์รอบนี้ก็คือว่าต่างคนต่างรู้จ็อบและรู้หน้าที่ของตัวเองเนี่ยผลดีจะเกิดกับคนไข้แต่โดยปกติเนี่ยเราจะมี assign role อยู่แล้ว ปกติเข้าไปปกติอะค่ะจะเป็นพยาบาลหนึ่งผู้ช่วยหนึ่ง ค่ะ ผู้ช่วยเขาก็จะไปจ็อบของเขา อยู่แล้ว พี่เพิ่งกำลังมองว่างานนี้คือเรารู้จ็อบของตัวเองโดยอัตโนมัติอย่างนั้นมากกว่าถ้าทุกคนรู้จ็อบรู้หน้าที่งานทุกอย่างจะโฟล์แล้วก็ผลดีเกิดกับคนไข้ พี่อะค่ะ ก็มีคำว่าการประเมินคนไข้แบบให้ได้ทันท่วงทีก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็บทบาทในการแอปโพสญาติก็สำคัญเพราะว่าจริงเวลาในสถานการณ์จริงเราเป็นพยาบาลเราต้องเป็นเด็กคนเดียวค่ะเพราะว่าน้องผู้ช่วยเขาหนึ่งกับญาติเราก็ปล่อยน้องผู้ช่วยไปคุยไม่ได้สองคนไข้เราก็ต้องดูค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเราต้องประเมินคนไข้ให้ได้เราถึงจะสั่งน้องผู้ช่วยได้แต่แบบในสถานการณ์นี้คือบังเอิญว่าเป็นพยาบาลค่ะก็ต่างคนแบบก็เลยช่วยกันได้คนละไม้คนละมือได้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือมันต้องเขาเรียกว่าอะไรมีการให้ข้อมูลตลอดเวลาเพราะเขาก็จะสงสัยแล้วกับอาการที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันดูรุนแรงฟ้องไข้ไอตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยเหมือนสามารถที่จะแบบหยุดหายใจได้ตลอดเนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์จริงญาติจะกระวนกระวายกว่านี้แต่อย่างเนี้ยก็จะแบบหมออยู่ไหนอะไรเงี้ยเพราะงั้นเรื่อง management แต่อย่างเงี้ยคือแบบเราประเมินคนไข้ปุ๊บไปเส้นชายต่ำแล้วเราก็ให้มันเนตไปได้อย่างที่พึ่งก็ซักญาติแบบค่อนข้างละเอียดแล้วก็แบบให้คำอธิบายญาติโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบมันก็เลยสถานการณ์มันเหมือนนิ่งแต่พอสถานการณ์จริงเข้าไปกับน้องผู้ช่วยมันก็ อาจจะต้อง handle อีกแบบนึงใช่ต้องมีอะไรอยากจะชมพี่เขาไหมคะอันนี้เรา observe ไง ทำได้ดีนะคะอาจจะเพราะว่าเขามีประสบการณ์หรือผ่านอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆก็ค่อนข้างจะ complete เกือบทุกคือถ้าเราไม่นับไอ้พวกที่แบบเฮ้ยอันจริงบ้างไม่จริงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือโอเคเราทำงานมันก็ประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าที่อยากจะบอกก็คืออย่าลืมว่าเรามีหน่วยงาน ERT อะค่ะไม่ได้ให้ตามทุกครั้งแต่ว่าพอพี่เข้าไปอย่างเงี้ยคือมีความรู้ไงสามารถเหมือนเราเหมือนกันสามารถดูแลคนไข้ได้เราคิดว่าเรารู้ได้แต่จริงๆอ่ะมันมีหน่วยงาน ERT ที่เราสามารถตามได้ถ้าเกิดคทีเรียเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากจะเพิ่มเติมในการใช่ตาม ERT แต่ว่ารู้ว่าอันเนี้ยเขาดูแลได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเพิ่มเติมว่าถ้าเป็นน้องหรืออะไรเงี้ยอาจจะอย่าลืม ERT แล้วกันว่ามีหน่วยงานนี้ที่คอยมาดูแลเราได้ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเงี้ยก่อนที่จะเกิดฉุกเฉินอะไรมากกว่านี้อะไรเงี้ยเรามีใครเรียนในการตามใช่ไหมคะใช่ค่ะมีใครทีเรียผมก็สังเกตว่าวันนี้ก็เขาเก่งไงไม่มีใครตามเลยแต่ก็ดูแลแบบคอมพลีทมากดูแลญาติในยอดเยี่ยมใช่ก็คราวนี้ก็ทุกท่านหลายๆท่านก็มีประสบการณ์มากๆญาติก็แสดงเก่งนะญาติแสดงเก่งไม่ออกจากห้องเลยโอ้เก่งญาติก็ต่อเป็นยังไงข้างญาติเป็นไซส์พึ่งใหญ่ทีนี้วันนี้เรื่องดีๆแล้วใช่ไหมคะทีนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเราต้องกลับไปเปลี่ยนสถานการณ์ตอนนั้นคือมันมีอะไรอีกไหมคะในอนาคตถ้าเกิดว่าเราไปเจอสถานการณ์นี้มีอะไรที่เรายังอยากจะเติมให้มันเต็มไหมคะกับสถานการณ์นี้ค่ะมีอะไรคะก็อย่างในสถานการณ์นี้ใช่ไหมคะเราอาจจะต้องคิดให้กว้างขึ้นในเรื่องของการนำของคนไข้มาแล้วเรื่องเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาเช็คอิสเรย์มามีแมสแล้วคนไข้ไอเยอะมากแล้วก็ไอเยอะขึ้นหลังจากเราให้ IV เราอาจจะต้องแบบคิดให้กว้างขึ้นจากเดิมเราไม่ได้คิดถึงเรื่องของ SBC obstruction อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องหรือเปล่าต้องในหลายๆทางมากขึ้นแล้วก็มันจะทำให้เราเข้าไปประเมินคนไข้ได้เร็วขึ้นอย่างแบบคนไข้อาจจะหน้าบวมยังไม่ชัดเจนหรอกแต่เราเข้าไปเราเห็นแบบหน้าดูบวมไปดูคอซิไปดูตรงช่วงเชสวอลซิมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามันจะทำให้เราประเมินคนไข้แล้วก็ให้การพยาบาลได้เร็วสุดยอดเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วซิมที่พี่รู้สึกปลื้มปิ่มเรื่องบิวโตพีเนียก็คือเราสามารถดูว่าเราต้องให้ยาหรือว่าแนะนำหมอหรือว่าไกด์กับหมอเวรสมมติมีหมอเวรน้องใหม่มาพูดถึงในโทรพีเนียเราก็สามารถบอกเฮ้ยอาจารย์เท่านี้นะทำได้ไหมสมมติแต่ในกรณีนี้พี่มองว่าknowledge สำคัญ knowledge สำคัญถึงที่มีประสบการณ์ระดับหนึ่งแต่ว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้รู้ลึกซึ้งจนกว่าเราจะมาเรียนจะรู้อะไรที่มันลึกซึ้งมากขึ้นนอกจากที่เราคิดว่าเรารู้แล้วเรามันรู้มากกว่านี้แต่เรามองมุมกลับถ้าเกิดว่าณโมเมนต์เนี้ยไม่ใช่พี่ซีเนียร์ไม่ใช่ซีเนียร์เลยเป็นน้องเล็กอะเป็นน้องเล็กที่เราจัดขึ้นแล้ว2 ปีเป็นอินชาร์จแล้วขึ้นเวรไหนอย่างเงี้ยสมมติพี่ว่า knowledge สำคัญมากอย่างมองว่าประสบการณ์สำคัญประสบการณ์มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเรียนรู้แต่เราต้องลองย้อนกลับไปว่าไอ้น้องเล็กๆเนี่ยมันไม่มีประสบการณ์ทำยังไงมันถึงจะมาเรียนรู้นะตรงนี้ได้เราก็เก็ตด้วยนะไม่ใช่มาแค่ว่าเก็บหน่วยเราก็ผ่านไปเพราะว่าถ้าเกิดน้องมาแล้วน้องใส่ใจแล้วเรียนรู้จริงๆเนี่ยผลดีมันเกิดกับคนไข้รวมทั้งตัวผู้ช่วยด้วยที่มองว่าถ้าเกิดว่าเนอร์ซิ่งเราโอเครวมถึง PN ด้วยนะเพราะว่าไงเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ใครเป็นผู้ช่วยถ้าใครเป็นผู้ช่วยพี่เพิ่งเป็นเนิร์ส2 ปีเข้าไปก็เหนื่อยก็ไออ่ะก็รอแป๊บค่ะเดี๋ยวแจ้งชั้นให้แล้วก็อาจจะเดินออกไปโดยที่เราไม่มีโนเลจเพราะฉะนั้นมองว่าจอมเนี่ยคือข้อสำคัญเลยคือความรู้ลึกไปจนถึงผู้ช่วยด้วยผู้ช่วยไม่ต้องมารู้ลึกซึ้งเส้นเลือดนู่นนี่นั่นรู้แค่ว่าคุณต้องรู้ว่ามันมีอะไรคุณต้องมีลูกเอคุณต้องมีลูกเอเพราะฉะนั้นประสบการณ์อย่าให้ตัดทิ้งไปก่อนอย่าให้มองเรื่องของโนเลจสำคัญที่สุด อันนี้พอจะไปแอพพลายเบื้องต้นอะไรได้บ้างไหมคะถ้าในมุมของพี่มองว่าเราไปเอาเดี๋ยวจอเทรนนิ่งน้องที่วัดได้เพราะพวกพี่ก็ระดับซีเนียร์กันหมดแล้วพวกพี่อาจจะกลับไปคุยเรื่องนี้แต่ว่าไม่ให้เอาจอนี้ไปคุยแต่อาจจะคุยได้ใช่ถูกต้องอันนี้พี่อันนี้เข้าใจเหมือนที่เราว่าที่แล้วเราก็ไม่ได้คุยแต่เราแค่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้มีอย่างนี้เรามีสิทธิ์เอาเดี๋ยวจ็อบแต่เราไม่ได้เอาจ็อบนี้ไปเล่าเรามองว่าถ้าเราไปพูดแล้วมันเกิดผลดีกับคนไข้กับน้องเราที่มันจะฉลาดขึ้นมาด้วยก็พูดไปเถอะแต่ว่าเราไม่ได้จ็อบนี้ไปเล่านะคิดว่าโนเลจสำคัญอาจารย์โอเคอยากจะเสริมอะไรไหมคะก็เหมือนที่พี่เพิ่งว่าแหละเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าบางทีประสบการณ์หลายปีจริงแต่แบบสถานการณ์แบบนี้เราอาจจะไม่เคยเจอก็ได้งั้นก่อนจะจบเราสรุปเรื่องของการ management เกี่ยวกับเคส SCV กัน SBC กันสักนิดหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะได้จบอันนี้ก็มองว่าสำคัญที่สุดคือเหมือน early management relief symptom แล้วก็โอเคส่วนการให้การวินิจฉัยอะไรนี่ก็คงทำแต่ตัดไปก็คงประมาณนี้ก็หวังว่าเอกสารที่ส่งให้ไปก็จะมีระดับความรุนแรงของโรคนะครับจริงๆมีทั้ง early sign มี late sign จริง late sign เนี่ยบริบทมันอาจจะไม่ได้เกิดจากก้อนสักทีเดียวลองกันมันก็จะมีบริบทว่าทำไมในโรคที่ต่างกันใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น obstruction extraluminal intraluminal ทำไมถึงมี presentation ที่ใกล้เคียงกันแล้วพอจริงๆเลทอาการเลทไซน์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวก้อนเราก็หวังว่าเอกสารการสอนจะเป็นช่วยเพิ่มอะไรให้กับทีมได้โอเคนะคะมีเทคโฮมเมสเซจทั้งคนละนิดนึงให้แต่ละท่านนะคะช่วยเทคโฮมเมสเซจให้คนละนิดนึงคืออะไรคะมีอะไรที่เป็นข้อมูลสำคัญหรือเป็นไฮไลท์ที่เราจะเก็บเอาไว้เอากลับไปด้วยค่ะเป็นเรื่องดีหรือว่าเป็นเรื่องที่เราอยากจะเอากลับไปพัฒนาหรือเป็นเรื่องที่เราอยากจะเอากลับไปบอกต่อหรือแต่ไม่ใช่เล่าเคสนะก็เมื่อกี้นี้ประทับใจรู้สึกว่าใช่อย่างเงี้ยจำคำที่อาจารย์พูดคือเราจะต้องคือเห็นแล้วว่าบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรแต่สิ่งที่เราต้องทำคือ relief symptom คือคนไข้ต้องสุขสบายก่อนคนไข้ต้องอาการดีก่อนแล้วเราค่อยไปดูว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยเพราะเห็นตรงนั้นเราไม่รู้ว่าถ่ายเอฟซีสำคัญไม่ใช่แค่แต่โอ้โหเหนื่อยขนาดนี้ออกซิเจนหน่อยไหมหรือว่าอันนั้นไหมอันนี้ไหมคือมันต้องทำให้ดีคือถึงไม่ชอบแบบนี้จริงถือว่าจริงเราเห็นตรงนั้นเราก็แบบแล้ว
เรียนการแสดง ก็ถือเรื่องจากรีลิสซิตอนให้เร็วนะคะของพี่ค่ะ ถ้าพี่ก็มองเรื่อง knowledge เหมือนเดิม ก็ยังมองว่า knowledge เป็นเรื่องสำคัญอยากอันนี้เป็นเบสิก knowledge ไหมคะหรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องไปหา จริงๆมันน่าจะเป็น basic knowledge สำหรับวัยเราสูงเพราะว่ามะเร็งเกิดเยอะ ใช่ เราไม่ได้หัวสูงอ่ะที่มันจะไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยที่มองว่า แล้วเราก็เจอนะไม่ใช่ไม่เจอเราก็เจอหลายเคสแล้วนะเรื่องคนไข้ที่เป็น SVC อะไรเงี้ย บางเคสก็แบบเจอแบบไม่มี เจอแบบแอบเป็นมารู้ตอนหมอด่าแล้วอ้าวเป็นไม่ค่อยมาไม่ดำเนินค่ะของพี่ค่ะ ก็ทีมก็เป็นสิ่งสำคัญ ค่ะก็คือหมายถึงว่าทีมไดนามิกการโคกันของทีมการประสานงานการทำงานร่วมกันของทีมนะคะของยูรินะคะ ค่ะยูริก็มองของยูริเป็น OPD ค่ะ ยูริก็จะไม่ค่อยได้ดูแลคนไข้ที่ขนาดนี้นะคะ แต่ยูริก็มองว่ามันก็สำคัญเพราะอย่างถ้าเรารู้ซิมตอมแบบคุณสมศักดิ์ไอมานั่งรอไปก่อนอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้แทนที่เราจะแบบแจ้งหมอหรืออะไรเงี้ยค่ะจะได้จัดการได้ทันอะไรเงี้ยมันก็สำคัญที่ถ้ามาเรียนรู้ได้รู้ค่ะได้รู้แล้วก็ได้แบบเฮ้ยรู้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้นะให้เราตระหนักไว้อะค่ะไม่ใช่ว่าคนไข้แค่ไอมาเราเจออยู่แล้วคนไข้มะเร็งปอดก็ไอกันหมดแหละก็นั่งรอไปอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็สำคัญอย่างที่ความรู้ว่าถ้าเรามีความรู้เราจะได้จัดการได้ทันก็คือเหมือนอย่างตอบโจทย์ของพี่อ้ำว่า early detection ใช่ค่ะ detect ได้เร็วใช่คือเรารู้แหละบางครั้งเรารู้แหละว่ามีอาการอย่างนี้แต่เราชินกับอาการเหล่านั้นเรารู้ว่าคนไข้ไอเนี่ยไม่ปกติหรอกแต่มะเร็งปอดไงเดี๋ยวก็ไออย่างเงี้ยแล้วเราก็ปล่อยให้คนไข้นั่งรอเป็นชั่วโมงผลเลือดอย่างเงี้ยค่ะเราเกิดมันเหมือนเราไม่ตระหนักอะบางครั้งเราลืมไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะโอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะแล้วก็หวังว่าน่าจะได้เรียนรู้อะไรร่วมกันเยอะนะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะต้องทำข้อสอบ ใช่เดี๋ยวเราจะมีข้อสอบโปรเทสนะคะอาจารย์จะได้เล่นเป็น สักครู่นะคะเดี๋ยวนั่งสักครู่นะคะเดี๋ยวคิดว่าโค้ชเทอมเลยที่ทำข้อสอบเดิมเลยครับ นั่นสิ ข้อสอบเดียวกันเลยครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว เรา ค จะ รับ คะแนนได้ยังไง ำไม่เห็นภาพอ่ะ เดี๋ยวไปเฉลยให้ได้นะ เฉลยตอนนี้ เฉลยตอนนี้ได้ไง เฉลยตอนท เฉลยตอนทำภาษาอังกฤษอะอาจารย์ค่ะภาษาถ้าอาจารย์ถามภาษาไทยอาจจะได้เต็มก็ได้ โอ้ใช่ครับ ไม่ได้เราเป็น international hospital อันนี้เข้าของอันนี้แล้วใช่ไหมคะที่ของซิมหนูนะซิมเซ็นเตอร์ ไอเตรียมบอกคำตอบแล้ว ไม่ใช่แล้ว ำขนาดนั้นได้หรอ อยู่ที่ว่าเตรียมบอกคำตอบ ปรากฏว่าพีเทสได้เยอะกว่าโปรเทส อันนี้อะไรเนี่ยเราเตรียมอะไร อันนี้เราไหมคะ เป็นรหัสเราเหมือนเดิม อันนี้เหรอ เรียบร้อยโอ้ยทำเสร็จเร็วมาก ยัง หรือว่าตอบเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยมีคำตอบอยู่แล้วจริงบอกเลย เข้ามาอันนี้แล้วก็ อันนี้เป็นโพสต์อีกทีนะ อันนี้เป็นโพสต์ ใส่รหัส ทำไมทำแล้วอ่ะ ตั้งใจทำแล้ว นั่นสิงงกัน อันนี้เหรอคะ หรือว่านั่นเดิม ทำไมมันมีอีเมลแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นมีอีเมลเลย ไม่ได้เลยก็สิเข้าแล้ว นี่เนอร์ มันไม่ได้อะ ใช่ อันนี้เป็นคำตอบที่เราตอบไปรอบ ใช่ สอง ใช่ แล้ว นี่ นะ คือที่เราตอบไปรอบแรก อันนี้เป็นพรีไหม ทำไมมันเป็นพรีอ่ะ เอานี่เป็นปี เรื่องตัว กดลดกลับเป็นไงลงไปเรื่อย เข้าไหนไหม ทำไปเลยนะ สร้างฟาวคือเราอยู่เสื้อความแต่เราก็ทำ อ๋อ อย่างนี้ เดี๋ยว ได้ แม่จะให้เซ็กซี่ มันเป็นพรี อ๋อที่เนื้อมันขึ้นเป็น อ๋อมันต้องเหมือนของเข้าใหม่ แอป ได้ไหมคะ ตอนนี้ อันนี้ได้โค้ดแล้วใช่ไหมคะ มันเป็นพีอะ เป็น P เป็ เหร น อคะ พรีทุกคนเลย เป็น P เหรอ เป็นพ คะ รีทุกคนเลย เดี๋ยวสักครู่นะคะขออนุญาตเช็คให้อีกทีว่า นี่เขาไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม เป็นทีม
เป็นพี ไม่สำคัญนะเขาหยุดยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูไปเอาคอมมือถือมาให้เรา อาจารย์ต้องบอกคุณหมอว่าเวลาพยาบาลอย่าดุพยาบาลจะได้ไม่มี เหมือนตอนนั้นใครบอกใครนะแปะเป็นคนไข้บอกแปะเป็นตะลิ่งเราบวมแบบเขาเคยแพ้อะไรเงี้ยให้ดึงออกพยาบาลเย็นแค่ช้า จริงเหรอ อาจารย์ด่าเลยรู้ได้ไงบวมจะเป็นตะลิ่ง เป็นพีค่ะ นี่มันเป็นโพสต์อยู่แล้ว เป็นไหน ต้องดูหัวไม่ใช่อันนี้ครับ ต้องดูตรงนี้ อ๋อโค้ด โอเคเราไม่มีคำตอบแล้ว เอาแล้วมันก็จะเป็นคำตอบ ทำไมเขา เดิ มี ม คำตอบแล้วอ่ะเขายังไม่ได้ทำเลย แสดงว่าเข้า เมื่อกี้ไงที่อ้างถาม เข้าสองรอบใช่ไหมพี่ก็ อ๋อโอเค ย้ำไปแล้วกัน เสร็จแล้ว ถึงกัน3 รอบ แล้ว ให้พี่ไก่ต้อง จบไป แต่อย่างนี้ยพอไม่ได้เลคเชอร์ มันก็จะรันคิวกับโค้ดเอกไม่ได้ผล หมายถึงว่าเนื้อหาของเคลียร์หมดใช่ไหม จะไปทำตอบดีๆจะไปให้เฉียววินิจฉัยแยกโรคมันจะไปทำอย่าง เอา ไร เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ เฉลยไหมให้บ้านเฉลยไหมสิ คืออย่างเกม ยังไม่หมดเวลา สมมติอยากจะทำโค้ดเคสที่ได้คะแนนที่เลยมันก็ต้องรู้โรคเอาไม่ได้พรีบีฟเรื่องโรคตอนดีๆก็จะเป็น เอามันเป็นพีอ่ะ เป็นโรคอะไรได้บ้างครับ ดีๆได้ไหมล่ะถ้าดีๆตอนนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร อันไม่เป็นพีเหรอคะ มันไม่ง่ายพอเนี่ยสโลว์สโลว์อิงอะไร เขาเราบ่อยๆนะไม่ได้เลย ใช่ก็ได้แค่บอกว่าเป็นโรคอะไรมันไม่บอกขนาดว่าโตเร็วแบบเราใช้ ใช่ที่พี่บอกว่าเดี๋ยววันศุกร์วันพฤหัสเราจะไปทำก่อน เขาเลิกอ่านแล้วใช่ไหมถามอาจารย์ได้เลยมีข้อไหนของใครบ้างแม่จะ อาจารย์สุรชัยก็บอกว่าไม่แน่ใจ2 ข้ออาจารย์สุรชัย ให้อาจารย์ว่าสอน อยากรู้ว่าข้อไหนใช่อาจารย์ ไม่ได้พูดผิดใส่ดอกพูดผิดนี่กับตอนแรกก็จะพูดเรื่องการเที่ยวมาเรื่องการเขียนไม่ออกเป็นเราคิดไม่ถูกโอเคเราเที่ยวดีมากเป็นก้อนนะประเทศที่เกิดขึ้นหลังเที่ยวดีมากสิ่งที่เกิดขึ้นตัวคือมีนักเพชเชอร์ไม่ได้เกี่ยวกับก้อนเลยก้อนไม่ได้แย่ลงแต่ที่แย่ลงแบบวันเด็กนะก็เลยถูกเราแสดงดีไปผู้ป่วยไหนคือผู้ป่วยอยู่ในสิ่งนั้นมันไม่เกี่ยวกับก้อนแต่ก็ไม่รู้ถูกเองถึงใช่คุณได้อะไรใช่ไหมเช่นให้รู้เรื่องนี้ก่อนพอรู้ที่ถึงจะทำกรองมันมีดีได้มาโต มีอยู่มานาน ก็ที่โตขึ้นไปอย่างที่ไหน ใช่ใช่ใช่ ตอนเย็นที่จะ ลดเพชเชอร์ลดการลดการระบาย แต่เกี่ยวกับ position ให้เด็กสร้างให้เด็กสร้าง เตะประโยชน์ การเชื่อมมาก เตะว่า เรื่องใส่ดอกดีขึ้น เลกทราย ไม่ได้เช่น เซยนสี ปัญหา มันไม่ใช่เถื่อนเราเป็นรอยแล้ว ปัญหาคือเรื่องที่เจอไม่ก่อนโดนตัดสินใจที่ มันไปไม่ถึง ไม่รู้จะทำ เป็นหลีสายแล้วใกล้จะรู้ว่า เขียวคือว่าตัวเองว่าไม่ได้ใช้เวลาเพราะมันไม่ได้เจอว่าขณะที่ทุกคนมี มีเด็กราย เป็ เดือน น เท่ากันไม่ได้ทาน ถือว่าดีแล้วถือว่าดีแล้ว บางคนถ้าอยู่ว่าถ้าอยู่ว่าถึงถ้าไม่อยู่ว่าถนนสุดก็ไม่รู้ไม่อยู่วัดอื่นก็ไม่รู้ รุ่น ถ้า ถ้าเอาดิจิตอลมันจะมีการเป็นสาย เขาเป็น high experience ก็ไม่ต้องอันนั้นนะแต่ถ้าเป็นอีกทีมอีกเลเวลหนึ่งจะต้องคุยก่อน เฮ้ยยูนี่ภาพรอบเลย เหมือนข้ามแบบ นั่นก็เจอบ่อยสุดใน อันนี้เราต้อง ไม่เจอ อันเนี้ยเราทำดีแล้วแหละ เขาทำไปแล้วเขาแข่งมือเขารู้ว่าเขาจะทำอะไรเขาดีเลย สมมติถ้าเป็นเลเวลหนึ่งอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องพูดก่อนแต่อันนี้เลเวลโอเคแล้วทำดีแล้วค่ะ ดีแล้วนะ ใช่ คะ แต่ถ้าเป็นเล ไม่ เวล ที่ หนึ่ง วน เล แบ เว บ ล ห ส ล่ อ อง แต่ตอนจบทำไมที่ไม่ยอมจบเลย แต่อันนี้โอ้โห ที่หนึ่งคำถามหนึ่งคำถามเลยที่ มันต้องถามว่าอะไรดีเสร็จแล้วเราจะไปแก้ใช่มัน คือ เป็น เขา คำ แก้ไขกันไปหลายรอบกลับไปวอร์ดกลับไปอะไร มันไม่ได้ทำเอง
ยังไม่ได้หนักใจ ไม่ได้คุยอะไร มันเป็นช่วงคูรีวิวเนี่ย คือเราอยากให้เขาเพราะว่ามันเราแอนใส่คุยแล้วมันต้องดูว่าเรื่องของถามก่อน ในการทำโปรเทส ผมหลับต่อคอมเมนต์ดีๆต่อน่าเกลียดมาก ข้อสิบ เป็นข้อ10แล้วเหรอคะมาแล้วฉันดูข้อ7นี่ ข้อ 9B เหรอ ข้อ7อะไร ข้อสี่ สนุกเลยที่ไหนก็ไม่ได้ แต่เขาเงินอยู่ที่ไหนแต่เขาเงินอยู่ที่ไหนแต่เขาเงิน แต่บังเอิญชี้หน้าสองข้อเก้า ครับพี่ครับพี่ร่วม มีแบบประเมินจ้า ข้อเจ็ดข้อเฉลยมาเลยนะ มีแบบประเมินก่อนนะโอเค จะมีอะไรมันจะมี2ข้อที่ให้ได้กัน ข้อ7อะไร อาจารย์ข้อ 7 ใช้ยาอะไร การ ให้เคโมเหรอไม่นะ พูด diagnostic มันในแอคคิวนะคะว่า medical intervention หรือส่วนใช้อะไร เฟอร์อะเป็นเรดิเอชั่น แปลกดีเนาะเป็นสเปน ข้อแบบตอนแรกเราตอบใช่ไหม คนไข้มันคือ โดยอาชีพเด็กๆ ทีมันแล้ว ข้อ 7มันจะพ้องกับข้อ 6ตอบให้ อ๋องั้นตอบข้อดีเนาะข้อ7ที่ชูแบบซี่เสร็จแล้วก็ใส่สเต็นไปเลย ข้อ 6คุณตอบเลย ข้อ 6 ตอบดีดอก ข้อ 7ก็ตอบที่มันไม่ใช่ ก็ relief obstruction relief obstruction 7ก็ตอบที่ชู พอข้อ8เราก็ใส่สเต็นนะเซอร์จิคอลสเต็น ข้อ 8 เราใส่สเตนนะ ใช่ใส่สเต็นไปแล้ว ข้อ 9 แล้วก็ ข้อ9อีก5ลูมิเนต ข้อ 10 ก็คือต่อไปโอค่ะ nursing ถ้าเรา เพราะว่าตอนแรกเราก็ใส่จ้ะแล้วเขามาดูก็บอกว่าให้ manage ไทโอ ข้อ9กับ10นี่จะยากนะ ยาก ข้อ9คุณตอบเลย intraluminal obstruction by thrombus ไหม ตอบถูกทุกคนเลยเพราะคอมพีทใช่ไหมก็เป็นอย่างอื่นมันไม่คอมพีทเนี่ยคิวไม่คอมพีทมันมีคอมพีทอยู่อันเดียวนั่นแหละข้อสุดท้ายไม่ตอบเลย อินพุตเอา อินพุตกันมาปุ๊บอินพุตเข้าเลย ข้อไหนถูกนะ consider when nursing intervention ข้อไหนนะจูน ก็มันมีไวรัสไซกับไอโออ่ะ แล้ว ข้อ A เชื่อ ไหม เทคเคนเหรอ ข้อ A ข้อ B ก็ผิดดิ เอพิบัตรเพชเชอร์ ใช่ก็แต่กับเรียนมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมมันต้องตอบบ่อย well nursing intervention ดีที่สุด ๆ คือ ข้อ ไว นี้ต รั อบ สไซ C บลัดดอโรเซนซู access มันอาจจะยาก ยากจริง ยากจังเล มัน ย จะทำได้ยังไงอ่ะอาจารย์ถ้าไม่ได้ใส่ ถ้าไม่มีซีไลน์ ถ้าไม่เลือกขายธรรมดาต้องตอบ C แหละ ฉันแทงคอเขาเลย เพราะว่าคุณเอาข้อมูลไม่ได้ ใช่ใช่เพราะว่า มันก็ตัดข้อผิดแหละข้อนี้ก็คือแขนซ้ายไม่ได้ ใช่ ไวท์ไซด์ก็ต้องมอนิเตอร์บ่อยๆไอโอก็ต้องมอนิเตอร์บ่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยเหลือข้อ 4 มันจะเอรับชิปไม่ทัน แต่ข้อ 4 ก็คือบัตรร้อนจากตำแหน่งที่มันไม่มีปัญหานั่นแหละคือบัตรร้อนจากขาบัตรร้อนเป็นอะไรเป็นเหมือนรอ อ้าว ด แต่ในกรณีถ้าไม่มีเซ็นเตอร์ไลน์ จากขาแต่โดยมาตรฐานจริงๆถ้าเป็นอยู่นอกนี่ขนาดร้อนจากขาอันนี้มันเป็นข้อ 2 ของนักซีที่มาเสร็จปุ๊บฉันไปอยู่อเมริกาได้เลยจ้ะ แต่ไม่เป็น อ้าวอาจารย์เฉลย อันนั้นมันจะมี20กว่าข้อ ข้อ 1 มันเป็นมาแค่10 เออเลยจะได้เป็น เฮ้ยได้เว้ย เอาเขาไม่ได้เฉลยเหรอคะ สองสม ข้ อ อง 1 address อะไรอะ yes address แบบ yes ไพทอน small cell 3อินครีสซิมตัม ข้อ3เนี่ยนะอินคี อินครีสซิมตัมเว when น his position is changed from sitting to standing เมื่อแบบเปลี่ยน position จาก จากนั่งเป็นเพื่อเดี๋ยว increase
increase จากนั่งเป็นยืน เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ดิขอโทษ increase swelling of neck decrease symptom of the ที่มันแย่ที่จะบอกตรงนี้แย่ที่มีลักเทเชอร์ธรรมดาสมมติคอสเมตอะมันไม่ได้แยกโรคไงคือมันมีเทเชอร์แล้วเวลาเจียวดีมากนะเราให้เดลต้าทีไปเลยออฟซัคชั่นก็เหมือนกันมีลักเทเชอร์ที่หัวเยอะแล้วอาจจะเริ่มชักเริ่มอะไรเนี่ยให้เดลต้ามีประโยชน์ลดบวมลดอะไรเนี่ยของนี่นะไม่ใช่ของนี่นะได้อาจจะมีประโยชน์แล้วมันก็เป็นซิควิเล่ที่แทนสกัดอะไรนี้จะอยากได้เราก็ไม่รู้จะไปทำยังไงรอบที่แล้วมาเลคเชอร์รอบนี้เราไม่ให้เลคเชอร์เรียนคนรอบก่อนผมมันต้องมีหน้าที่เลคเชอร์แล้วคนมันดูใครจะทำก็ทำรอบนี้เขาไม่ให้ทำ ทำไมเขาไม่เลเชอร์ก่อน เขาไม่